คนฮักนอกใจถามว่าใครบ่เสียใจบ้างเจ็บอีหยังสิเท่าทนฟังคนนินทาแฟนแต่ที่ยังนิ่งเพราะมีสิ่งหนึ่งอยู่เหนือความแค้นคือฮักที่ยังฝังแน่นต่ออายบอกใจให้ทนรับใครอีกคนเก็บไว้บนห้องลับใจอายถึงจับบ่ได้ก็รู้สึกได้กุ้มใจกังวลทำให้รู้ว่าหน้าที่ของแฟนอีกข้อคือทนน้ำตาแทบมีเลือดปนเจ็บต้องทนเกินความเสียใจขอทำเพื่ออายบอกใจฝึกช้ำให้ชินสิบ่ได้ยินถึงผู้คนนินทาแค่ไหนว่าอยากสิเห็นก็สิบ่เห็นที่อายเป็นไปจะใช้คำว่าฮักอายอธิบายกับทุกคำถามใครเขาประนามหมิ่นและยามว่าโง่กะชังเจ็บจิกขังสิยังรักษาฮักเขาให้งามถึงฮักโดนแบ่งโอนกอดโดนหานใจโดนคุกคามถ้าให้สุขที่ได้ทำสิยิ้มงามๆรับความช้ำตลอ